ไม่น่าเชื่อว่าสารพิษบางตัวมีปริมาณแค่2 กิโลกรัมก็เพียงพอจะทำให้ประชากรทั้งโลกเสียชีวิตเกือบทั้งหมดเมื่อคิดถึงยาพิษอันตรายถึงตายความคิดเรามักจะคิดไปถึงสารหนูก่อนเป็นลำดับแรกๆเพราะเชื่อว่าเป็นอาวุธสังหารบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่3แห่งอังกฤษจักรพรรดินโปเลียนที่1แห่งฝรั่งเศสไปจนถึงสมเด็จพระจักรพรรดิกวงซีแห่งราชวงศ์ชิงของจีนเพราะในอดีตนั้นมีการใช้สารหนูทั้งเป็นยารักษาและอื่นๆอีกมากมายแต่จริงๆแล้วเมื่อการเวลาผ่านไปยาพิษที่ถูกพูดถึงก็เพิ่มมากขึ้นและร้ายแรงมากขึ้นส่วนหนึ่งเป็นผลพวงจากนวนิยายและมังงะของญี่ปุ่นยกตัวอย่างนักสืบจิ๋วโคนันที่อ่านไปไม่ถึง5 เล่มก็มีการพูดถึงยาพิษไร้สีไร้กลิ่นอย่างไซยาไนด์แล้วหรือหนังสือชื่อรสชาติแห่งยาพิษซึ่งเผยแพร่เมื่อปี 2022 และเขียนโดยศาสตราจารย์นีลา แบรดบูรีนักวิทยาศาสตร์และนักชีวฟิสิกส์ได้อธิบายถึงพิษ 11 ชนิดที่เหล่าอาชญากรและฆาตกรได้ใช้เพื่อสังหารเหยื่อ EP นี้จะพาไปทำความรู้จักยาพิษ 3 ชนิดที่แบรดบูรีมองว่าเป็นที่นิยมมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบันค่ะสารหนูอาร์เซนิกหรือราชาแห่งยาพิษสารหนูเป็นเจ้าของสถิติในฐานะยาพิษที่มีการใช้มายาวนานและเรื่องชื่อที่สุดในโลกในศตวรรษที่ 19 การวางยาพิษด้วยสารหนูคิดเป็นสัดส่วน1 ใน 3ของการวางยาพิษทั้งหมดด้วยเหตุผลว่าหาได้ง่ายมีการใช้งานที่หลากหลายทั้งรักษาเนื้อไม้ในอุตสาหกรรมไม้อัดสารกำจัดศัตรูพืชไปจนถึงในของเล่นสำหรับเด็กก็มีสำหรับฆาตกรที่ตั้งใจวางยาพิษคนอื่นสารหนูมีความพิเศษที่การใช้เพียงครั้งละไม่มากให้เหยื่อตายอย่างช้าๆเพราะเมื่อรับสารหนูเข้าไปในร่างกายแล้วจะก่อให้เกิดอาการท้องเสียเป็นไข้อาหารเป็นพิษอาเจียนและเจ็บท้องเป็นต้นการได้รับสารหนูในปริมาณเล็กน้อยติดต่อกันเป็นเวลานานเช่นการบริโภคอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนจะส่งผลเรื้อรังและอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างรุนแรงได้จนกระทั่งอวัยวะล้มเหลวจนตายเว็บไซต์พบแพทย์ระบุว่าปริมาณสารหนูที่ถือว่าอันตรายสำหรับร่างกายคนเราคือปริมาณ 1-500 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมแต่หากได้รับในปริมาณ 130 มิลลิกรัมก็ทำลายระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายได้โดมินิก เบอร์เจสพิธีกรคอลัมน์ Brit Lab ของ BBC Future อธิบายว่าสารหนูเพียง 200 มิลลิกรัมหรือหนักเท่าเมล็ดฝนก็ฆ่าคนได้แล้วใน 2 ชั่วโมงหยดเดียวก็รู้สึกเหมือนอวัยวะภายในร่างกายเหมือนมันจะพุ่งทะลุออกมาข้างนอกเขากล่าว200 มิลลิกรัมร่างกายจะเริ่มเกิดอาการเริ่มจากรู้สึกถึงรสเหล็กในปากอาเจียนรุนแรงท้องเสียแล้วราวๆ2 ชั่วโมงคุณก็ตายแต่ถ้าร่างกายรับไป 0.01 มิลลิกรัมต่อลิตรก็ถือว่ายังไม่อันตรายนักเพราะคนที่ดื่มน้ำประปาที่ไม่ผ่านการกรองมักจะได้รับสารหนูเข้าร่างกายในปริมาณนี้การรักษาผู้ที่ได้รับสารหนูนั้นสามารถทำได้อาทิให้ดื่มน้ำมากๆเพื่อให้พิษเจือจางหากได้รับสารหนูจากการดื่มหรือรับประทานแต่หากหายใจเข้าไปก็ต้องไปยังที่อากาศบริสุทธิ์เพื่อให้ร่างกายรับอากาศดีเข้ามามากขึ้นแบรดบูรีระบุต่อในหนังสือว่าสารหนูนั้นพบได้ตามธรรมชาติบางครั้งก็ปนเปื้อนในน้ำบาดาลมนุษย์ยังฉีดสารหนูเข้าไปในไก่เพื่อให้ไก่ดูอวบและเนื้อสีชมพูนอกจากนั้นสารหนูยังก่อให้เกิดมะเร็งและปัญหาสุขภาพอื่นๆได้อีกมากมายค่ะไซยาไนด์อาวุธฆาตกรรมยอดนิยมสำหรับแบรดบูรีแล้วยาพิษอย่างไซยาไนด์มีชื่อเสียงอย่างมากจากบทบาทในนวนิยายและภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนและหนังสายลับไม่เพียงเท่านั้นนาซีเยอรมันยังใช้ไซยาไนด์ในการสังหารนักโทษในค่ายมรณะด้วยไซยาไนด์เป็นสารพิษที่พบได้ทั่วไปในพืชหลากหลายชนิดรวมถึงพบในสารสังเคราะห์สำหรับสีฟ้าอีกด้วยผู้ประพันธ์รสชาติแห่งยาพิษอธิบายว่าสาเหตุที่ทำให้ไซยาไนด์เป็นยาพิษสมบูรณ์แบบนั่นก็เพราะมันไร้รสชาติและมีศักยภาพสังหารสูงเพียงสัดส่วน1 ใน 500 ช้อนชาก็ทำให้ผู้ใหญ่เสียชีวิตได้แล้วเมื่อรับสารไซยาไนด์เข้าไป
ตัวสารจะเข้าไปเกาะกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงทำให้เซลล์ทำงานล้มเหลวในการผลิตพลังงานไปหล่อเลี้ยงร่างกายฤทธิ์ของมันจะคล้ายสารหนูแต่ไซยาไนด์ออกฤทธิ์เร็วกว่ามากเพราะเป็นอันตรายต่อหัวใจได้ในทันทีอาการแรกเริ่มคือปวดหัวอย่างรุนแรงคลื่นไส้อาเจียนตามด้วยอาการหมดสติเข้าขั้นโคม่าและหัวใจหยุดเต้นจนเสียชีวิตยาแก้พิษไซยาไนด์มีเช่นกันแต่ต้องได้รับแทบจะในทันทีที่รับสารไซยาไนด์ในปริมาณอันตรายเข้าร่างกายการรับสารไซยาไนด์โดยไม่ตั้งใจ 95% ล้วนนำไปสู่การเสียชีวิตข่าวคราวในเมืองไทยเราช่วงนี้ก็มีเกี่ยวกับการใช้ไซยาไนด์ในคดีฆาตกรรมต่างๆดังเป็นที่ปรากฏในสื่อต่างๆค่ะสตริกนินยาพิษที่ชั่วร้ายเป็นสารสกัดที่ได้จากเมล็ดของต้นแสลงใจซึ่งคนนิยมนำมาใช้เป็นยาเบื่อหนูแบรดบูรีเรียกสตริกนินว่ายาพิษที่ชั่วร้ายที่สุดแต่กลับเป็นที่โปรดปรานของนักเขียนนวนิยายชื่อดังอย่างอากาธาคริสตี้ถ้าคุณเป็นคนชอบหนังคลาสสิกคงจำได้ว่ายาพิษนี้เป็นสิ่งที่ตัวเอกนอร์แมนเบตใช้กับมารดาของเขาในภาพยนตร์ไซโคสตริกนินเป็นสารกลุ่มอัลคาลอยด์เริ่มใช้กันเพื่อฆ่าหนูในหมู่พ่อค้าแม่ค้าแต่เมื่อฤทธิ์การสังหารของมันเริ่มเป็นที่พูดถึงการใช้เป็นอาวุธสังหารก็ตามมาสตริกนินทรมานเหยื่อทำให้กล้ามเนื้อกระตุกชักอย่างเจ็บปวดจนความตายคือสิ่งที่ฉุดพวกเขาขึ้นมาจากความทรมานเหมือนนรกบนดินหลังได้รับสารพิษตัวนี้เข้าไปกล้ามเนื้อจะเริ่มกระตุกแรงขึ้นเรื่อยๆกล้ามเนื้อบนใบหน้าบีบอัดจนเหมือนยิ้มอย่างเจ็บปวดส่วนกล้ามเนื้อหลังซึ่งแข็งแกร่งกว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องจะบีบรัดจนตัวขดเป็นรูปตัวยูเหมือนกุ้งและเมื่อกระบังลมไม่ทำงานความตายก็มาถึงเหยื่อที่ได้รับยาพิษนี้เข้าไปยิ่งทรมานมากขึ้นเพราะพวกเขาจะรับรู้ถึงการหายใจเข้าออกได้อย่างแจ่มชัดเหมือนประสาทสัมผัสแหลมคมมากขึ้นนั่นหมายความว่าพวกเขารับรู้อย่างชัดเจนว่าความตายกำลังจะมาถึงและที่สำคัญไม่มียาแก้พิษสารพิษตัวนี้ช่วยบรรเทาได้เพียงยาคลายกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการชักกระตุกซึ่งหากไม่ได้รับตัวยาเหล่านี้แทบจะในทันทีก็แทบไร้หนทางช่วยเหลือ